เมื่อไหร่จะเสร็จแต่หิวแล้วเนี่ยนี่เป็นไรวะบอสนี่เป็นไรวะฮะการใช้เตาไมโครเวฟใกล้คอมพิวเตอร์มือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์อาจทำให้เกิดสัญญาณรบกวนซึ่งเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งของการใช้ Wi-Fi ครับแล้วก็ต่อไปผมจะมาทดสอบให้เห็นว่ามันรบกวนจริงหรือเปล่าในการใช้เตาไมโครเวฟครับต่อไปผมจะมาใช้แอปพลิเคชัน Wi-Fi Analyzer ในการตรวจสอบความแรงของสัญญาณนะครับก็เมื่อเอาไปใกล้เตาไมโครเวฟที่กำลังทำงานอยู่จะเห็นได้ชัดว่าเกิดการรวนและบางครั้งก็อาจจะลดไปเลยของสัญญาณ Wi-Fi ครับ